สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่อง Don't Peek พีคไหมพ่อนะคะของนักเขียน Avery Pye เรื่องนี้ต้องบอกว่าโดนปกตกนะคะเห็นปกแล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักมากเลยนะคะคิดว่าคงเป็นเรื่องแบบเบาๆสบายๆนะคะคิดว่าคงเป็นแนวแบบคลั่งรักแต่ที่ไหนได้นะคะเรื่องนี้มันคือแบบมีความดราม่านะคะเนื้อหาก็คือแบบเข้มข้นนิดนึงนะคะแต่ก็ยังเป็นแนวคลั่งรักอยู่ใครสนใจก็ลองติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเรานะคะชื่อว่าพีคนะคะแอบรักเพื่อนสนิทของตัวเองมานานกว่า3 ปีแล้วนะคะโดยเพื่อนสนิทของพีคนะคะมีชื่อว่าคินแต่คินนะคะก็คือแบบไม่ได้รักพีคนะคะเขาเนี่ยเห็นว่าพีคเป็นแค่เพื่อนสนิทของเขาเท่านั้นส่วนพระเอกของเรานะคะก็คือพ่อของคินนั่นเองนะคะพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าไตรกันนะคะอายุราวๆ40 ปีแน่นอนว่าการเจอกันครั้งแรกก็คินเนี่ยเป็นคนแนะนำพีคนะคะให้รู้จักกับพ่อของเขาในสายตาของพีคนะคะไตรกันก็คือเป็นผู้ชายที่แบบน่าดึงดูดนะคะแต่ก็ดูเป็นผู้ชายแนวแบบอันตรายนิดนึงสำหรับไตรกันนะคะพอเห็นพีคครั้งแรกนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบพีคมากเลยคืนแรกที่เจอกันนะคะไตรกันก็ตรงเข้าไปเตือนพีคเลยนะคะว่าลูกชายของเขานะคะคินเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายที่ดีนะคะเป็นคนที่ชอบเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นและไตรกันเนี่ยก็รู้เลยว่าพีคเนี่ยแอบชอบลูกชายของเขาและเขานะคะต้องการเตือนนะคะให้พีคระวังตัวไว้ให้ดีพอได้ยินสิ่งที่แบบพ่อเพื่อนพูดนะคะพีก็คือแบบรู้สึกไม่พอใจนะคะเจอกันครั้งแรกมาถึงก็มาเตือนเลยนะคะว่าเพื่อนเขาแบบนิสัยไม่ดีนะคะแล้วเป็นเพื่อนที่เขาแบบแอบชอบมานานด้วยนะคะพีก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยหงุดหงิดหลังจากนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็แบบเฮ้ยต่อล้อต่อเถียงกันนะคะแล้วมันก็จะมีจุดที่แบบพระเอกไม่พูดไม่จานะคะไตรกันก็คือแบบจับพีคนะคะเข้ามาจูบนะคะและนายเอกก็คือแบบจูบตอบด้วยทุกคนหลังจากนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็แบบจูบกันอย่างดูดดื่มเวลาก็ผ่านไปนะคะคือตกเย็นวันหนึ่งนะคะก็คือพีคกับคินเนี่ยคือออกไปดื่มเหล้าด้วยกันทีนี้พอคินเนี่ยไปเจอผู้หญิงที่แบบเขาชอบนะคะเขาก็ตัดสินใจนะหิ้วผู้หญิงคนนั้นแบบไปมีNCกันแล้วก็ทิ้งพีคนะคะทิ้งให้พีคแบบดื่มเหล้าอยู่คนเดียวพอพีคนะคะเห็นแบบเพื่อนเลือกผู้หญิงมากกว่าตัวเองนะคะก็คือรู้สึกเสียใจนะคะและการกระทำนี้นะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะมันเกิดขึ้นมาแล้วซ้ำๆนะคะในคืนนั้นพีคก็คือแบบเสียใจมากก็เลยดื่มเหล้านะคะจนเมาใต้กันนะคะพอได้ข่าวว่าพีคแบบดื่มเหล้าจนเมาและสาเหตุมาจากลูกชายของเขานะคะเขาก็คือรีบมาหาพีคนะคะแล้วก็พยายามพาพีคกลับบ้านอาจจะเพราะว่าพีคนะคะกำลังแบบเสียใจนะคะรู้สึกแบบอ่อนแอนะคะแล้วไตรกันก็เข้ามาปลอบโยนพีคเนาะคือคนทั้งคู่ก็เลยแบบไม่สามารถจะต้านทานแรงดึงดูดของกันและกันได้นะคะสุดท้ายคนทั้งคู่ก็เลยแบบว่ามี NC แซบๆกันในคืนนั้นนั่นเองตื่นเช้ามานะคะไตรกันก็ตัดสินใจเล่าเรื่องของตัวเองเนี่ยให้พีคฟังนะคะว่าคินนะคะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขานะคะแต่เป็นลูกติดนะคะของภรรยาคนปัจจุบันโดยภรรยาคนปัจจุบันนะคะคือหนีการแต่งงานนะคะไปกับผู้ชายที่เธอรักนะคะแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันนะคะพอถูกทิ้งนะคะโดนทำร้ายก็เลยตัดสินใจกลับมาหาพระเอกและไตรกันนะคะก็เลยต้องกลายเป็นพ่อของคินตั้งแต่ตอนนั้นไตรกันนะคะก็เลยไม่รักผู้หญิงคนนั้นเลยนะคะและไม่มีความสุขตลอดระยะเวลาที่แต่งงานเหตุการณ์ซ้ำซากระหว่างคินกับพีคนะคะก็เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะวันหนึ่งนะคะพีคก็คือแบบไม่สบายนะคะแล้วคินเนี่ยก็สัญญาว่าจะมาดูแลนะคะแต่พอพีคตื่นขึ้นมานะคะคนที่พีคเห็นเนี่ยกลับกลายเป็นไตรกันนะคะเพราะว่าคินเนี่ยก็คือตัดสินใจไปหาผู้หญิงอีกแล้วนะคะพอพีครู้ความจริงนะคะพีคก็รู้สึกแบบเฮ้ยน้อยใจนะคะรู้สึกเสียใจนะคะคินเนี่ยปากก็บอกว่าพีคเนี่ยเป็นคนสำคัญสำหรับเขาเสมอนะคะและเขาเนี่ยก็คือเลือกพีค
แต่การกระทำนะคะก็คือว่าเฮ้ยเลือกผู้หญิงแปลกหน้าตลอดนะคะแล้วก็แบบทิ้งพีคไว้ข้างหลังใต้กันนะคะพอเห็นพีคแบบรู้สึกเสียใจมากนะคะก็คือเข้าไปปลอบนะคะพีคไม่สบายนะคะก็คือเข้าไปดูแลนะคะเข้าไปหาอาหารหายามาให้กินนะคะดูแลเทคแคร์พีคเป็นอย่างดีแน่นอนว่าแบบเฮ้ยการกระทำดีๆนะคะก็เริ่มทำให้พีคนะคะแบบสนใจไตรกันมากขึ้นวันต่อมานะคะพีคด้วยความบังเอิญน่ะก็ไปรู้มาว่าไตรกันน่ะกำลังจะหย่าจากภรรยาคนปัจจุบันนะคะพีคก็คือแบบเฮ้ยตกใจนะคะเขาก็คือกลัวว่าเฮ้ยเขาว่าเป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวของเพื่อนเนี่ยต้องแตกแยกหรือเปล่าไตรกันก็คือสารภาพว่าเขาต้องการจะหย่ากับภรรยาตั้งนานแล้วแต่มันเพิ่งจะแบบเหมือนแบบ finalize ตอนนี้เท่านั้นเองนอกจากนั้นนะคะพระเอกนะคะยังสารภาพไปอีกว่าถึงเขาจะรู้จักพีคไม่นานนะคะแต่เขารู้สึกว่าเขาชอบพีคจริงๆนะคะและเขานะคะก็อยากจะขอโอกาสจากพีคนะคะเขานะคะอยากจะให้พีคหันมามองเขาสักนิดนึงนะคะแล้วก็เลิกสนใจคินพีคก็ตกใจนะคะกับคำสารภาพรักของพระเอกนะแล้วก็แบบเฮ้ยปฏิเสธพระเอกนะคะว่าเขาแบบแอบชอบคินมานานแล้วการที่เขาจะแบบเฮ้ยตัดใจจากคินคงไม่ใช่เรื่องง่ายยังไงก็ตามนะคะเหตุการณ์ที่ทำให้พีครู้ตัวนะคะว่าเขาไม่ได้ชอบคินอีกต่อไปนะคะก็คือแบบเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อมาคือมันมีคืนหนึ่งนะคะคินเนี่ยก็คือขอไปนอนกับพีคนะคะและในคืนนั้นนะคะคินก็คือแบบแอบไปลวนลามพีคโดยที่แบบพีคคือไม่ยินยอมนะคะพีคก็รู้สึกแบบเฮ้ยขยะแขยงมากนะคะกับการกระทำของเพื่อนสนิทหลังจากนั้นนะคะพีคก็คือแบบโกรธคินมากนะคะแล้วก็คือไล่คินออกจากห้องหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวแน่นอนว่าพีคก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการเจอกับคินนะคะและนั่นก็คือทำให้คินไม่พอใจมากมีอยู่คืนหนึ่งนะคะคินก็คือมาตามรังควานพีคถึงห้องนะคะมากล่าวหาว่าพีคเนี่ยไม่ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับเขาและคินก็ยังสารภาพอีกว่าเขารู้ว่าพีคชอบเขามาตั้งนานแล้วนะคะและเขาไม่ได้เป็นคนขอให้พีคมาชอบเขานะคะถ้าพีคชอบเขาพีคก็ควรจะรับพฤติกรรมของเขาให้ได้คือโดยสรุปนะคะคินก็คือต้องการบอกพีคว่าเฮ้ยเขาตั้งใจนะเล่นกับความรู้สึกของพีคมาตลอดระยะเวลา3 ปีแน่นอนว่าพอพีคแบบรู้เรื่องทั้งหมดนะคะก็คือแบบเสียใจมากนะคะคืนนั้นก็คือพีคก็คือหนีคินนะคะไปหาไตรกันและพีคนะคะก็แบบตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะให้พระเอกฟังแน่นอนว่าพระเอกฟังก็แบบคือแบบโกรธมากในคืนนั้นนะคะไตรกันก็คือแบบอยู่เป็นเพื่อนพีคนะคะคอยแบบปลอบโยนพีคและในคืนนั้นนั่นเองนะคะพีคก็ตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าเขาจะเลือกไตรกันนะคะไม่ใช่คินอีกต่อไปเรื่องวุ่นวายนะคะก็คือแบบไม่จบลงง่ายๆนะคะเพราะในอีกไม่กี่วันต่อมาคินก็ส่งแบบเมสเสจนะคะมาบอกว่าเขาจะฆ่าตัวตายดังนั้นนะคะทั้งไตรกันแล้วก็พีคเนี่ยก็เลยต้องไปเจอคินนะคะในที่หนึ่งที่คินบอกให้ไปเจอในนิยายนะคะฉากตอนนี้นะคะก็จะเป็นฉากแบบเหมือนเฉลยปมของคินนะคะว่าเฮ้ยคินคิดอะไรอยู่นะคะเอาเป็นว่านะคะคือพอคนทั้งหมดเนี่ยได้เจอกันนะคะก็คือแบบมีการทะเลาะเกิดขึ้นและในระหว่างที่ทะเลาะกันนะคะคินก็คือเผลอไปผลักไตรกันนะคะแล้วไตรกันก็คือแบบไปชนพีคนะคะจนพีคนะคะคือตกจากฟุตบาทโดนรถชนนะคะแล้วก็แบบกลายเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ทั้งหมด5 เดือนพออ่านถึงฉากนี้นะคะก็รู้สึกแบบเฮ้ยพีคมากนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตนายเอกมันแอบน่าสงสารขนาดนี้นะคะรวมถึงชีวิตของพระเอกด้วยเอาเป็นว่านะคะตลอดระยะเวลา5 เดือนนะคะที่พีคแบบนอนเป็นเจ้าชายนิทรานะคะรายการก็มาหาพีคทุกวันนะคะรวมทั้งเขาก็พยายามฟ้องร้องนะคะทวงความยุติธรรมให้กับพีคนะคะมีการแบบฟ้องหย่าภรรยานะคะรวมถึงฟ้องดำเนินคดีกับคินด้วยเวลาก็แบบผ่านไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะพีคก็คือแบบฟื้นขึ้นมานะคะแต่พอฟื้นขึ้นมาก็คือแบบจำไตรกันไม่ได้เลยนะคะอ่านถึงตรงนี้ก็คือแบบโอ้ไตรกันก็คือรู้สึกเสียใจมากนะคะที่พีคแบบจำเขาไม่ได้จำเรื่องราวระหว่างเขากับพีคไม่ได้เลยนะคะ
แต่ตายกันนะคะก็คือแบบมานั่งคิดทบทวนนะคะแล้วก็คิดไปว่าเขาเนี่ยจะแบบพยายามเตรียมทุกอย่างไว้ให้พีคนะคะแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะเดินออกไปจากชีวิตของพีคนะคะการที่พีคเนี่ยไม่ต้องมารู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพีคทางฝั่งของพีคนะคะถึงแม้ว่าจะจำแบบผู้ชายคนนี้ไม่ได้นะคะแต่เขามีความรู้สึกนะคะเขารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาแน่ๆเลยนะคะคือพีคเนี่ยพยายามขอร้องให้ตายกันแบบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่คืออะไรนะคะแต่ตายกันก็คือปฏิเสธในที่สุดนะคะพีคก็คือแบบได้ออกจากโรงพยาบาลนะคะแล้วตายกันก็คือแบบพาพีคมาพักที่บ้านพีคนะคะคือแบบมีเซนส์นะคะรู้สึกได้ว่าตายกันเนี่ยเตรียมที่จะแบบจากไปนะคะพีคก็คือพยายามขอร้องนะคะบอกให้ตายกันไม่จากไปนะคะทั้งที่พีคก็คือไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตายกันเป็นใครและก่อนเข้านอนคืนหนึ่งนะคะตายกันก็ตัดสินใจทำตามความรู้สึกของตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายนะคะเขาก็คือแบบตรงเข้าไปจูบพีคนะคะแล้วก็คือไปกอดพีคเป็นครั้งสุดท้ายในคืนนั้นพอตื่นขึ้นมานะคะตายกันก็คือแบบหายไปจากชีวิตของพีคเลยเวลาผ่านไปทั้งหมด2 ปีนะคะวันหนึ่งเนี่ยพีคไปดื่มเหล้าร้านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นร้านที่เขาเจอกับตายกันครั้งแรกและในคืนนั้นนะคะเขาบังเอิญเจอกับตายกันพอดีเมื่อพีคเห็นตายกันนะคะก็คือตัดสินใจเดินตรงเข้าไปหาตายกันเลยเพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายนะคะที่เขามีโอกาสเจอกับพระเอกพีคนะคะเลือกที่จะบอกความรู้สึกทั้งหมดนะคะให้ตายกันทราบว่าตลอดระยะเวลา2 ปีนะคะคือพีคจำได้แล้วนะคะว่าตายกันคือใครพีคเนี่ยมีชีวิตอยู่แบบไปวันๆตั้งแต่ตายกันจากไปพีคก็คือบอกรักตายกันนะคะบอกว่าเฮ้ยเขารักตายกันมากนะคะแล้วก็อยากที่จะขอโอกาสนะคะให้คนทั้งคู่เนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันตายกันก็คือแบบรู้สึกแบบตื้นตันใจมากนะคะเขาก็คือบอกว่าเขารักนายเองเหมือนกันนะคะแล้วก็กล่าวขอโทษนะคะสำหรับการกระทำที่ผ่านมาและหลังจากนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็คือแบบปรับความเข้าใจกันนะคะตกลงคบกันอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและนั่นนะคะก็คือเป็นตอนจบของเรื่อง Don't Peak My พ่อนะคะของนักเขียน Every Pie เรื่องนี้นะคะมีตอนพิเศษทั้งหมด3 ตอนนะคะก็คือแบบคลั่งรักทุกตอนเลยนะคะ NC เรื่องนี้ก็คือแบบแซ่บมากนะคะใครแบบชอบอ่าน NC นะคะก็คือแนะนำเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามี NC อยู่หลายฉากทีเดียวโดยสรุปนะคะเรื่องนี้ก็คือแบบเขียนดีนะคะพล็อตแบบสนุกนะคะน่าติดตามแน่นอนว่าคือเรื่องนี้พล็อตมันจะแบบสีเทาๆนิดนึงนะคะคือไม่มีตัวละครไหนเลยที่แบบดีเนาะเพราะว่าคือจริงๆตัวละครพระนายก็จะเรียกว่าแบบแอบเป็นชู้กันนะก็คือใช่นะคะตัวละครแบบเมียพระเอกแล้วก็ตัวละครคินก็ไม่ใช่ตัวละครที่แบบดีนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะในเรื่องนี้คือนักเขียนเนี่ยเขาก็มีการสรุปนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือจะได้รับผลของการกระทำของตัวเองแต่ยังไงก็ตามนะคะเรื่องนี้ก็คือจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งนะคะแล้วก็มีความคลั่งรักนะคะแทรกอยู่ในแบบทุกๆจุดของเรื่องนะคะก็คือว่าต่อให้เป็นดราม่านะคะเรื่องนี้ก็เป็นดราม่าแบบคลั่งรักนะคะยังไงนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย